พอเป็นกระจกเป็นไงครับกระจกง่ายใช่ไหมมีชั้นกระจกอยู่ชั้นเดียวตีอากาศนอกในจบแล้วได้อย่างเนี้ยเนี่ยแค่นี้แค่นี้เองนะครับเทอมที่2ยังจำได้อยู่ไหม Windows to ratio คูณอะไรใหม่นะยูกระจกใช่ไหมคูณ Windows to ratio แล้วก็คูณเดลต้าทีใช่ป่ะเราบอกว่าเดลต้าทีตัวนี้คืออุณหภูมิแตกต่างข้างนอกข้างในจริงๆใช่ไหมเช่นข้างนอก35ข้างใน25เดลต้าทีก็เป็น10ใช่ป่ะแต่กฎหมายไทยบอกว่าไม่ใช้ของเทคนิคนะให้3ต่อ5อันนี้คือเหมือนเฉลี่ยของเวลาแล้วอ่ะถ้าเป็นสำนักงานก็ช่วงกลางวันใช่ป่ะศูนย์การค้าก็ตื่นกลางวันตื่นกลางคืนใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นโรงแรมโรงพยาบาลเฉลี่ย24ชั่วโมงนึกออกไหมครับเขาก็เลยบอกว่าโรงแรมโรงพยาบาลเฉลี่ยข้างนอกข้างในต่างกัน3 องศาถ้าเป็น2 ประเภทที่เหลือก็ใช้5ไปเลยเนาะโอเคไหมก็กฎหมายไทยให้เลือกใช้2 เลขนะครับสมมติกลับไปทำกับห้องพักที่คุณเลือกทำกันบ้านนะมันเข้าข่ายไหนนะเข้าข่ายไหนเนาะมันน่าจะเข้าอันนี้มากกว่านะแต่ถ้าคุณสิงอยู่ที่หอทั้งวันทั้งคืนก็เข้าอันนี้อยู่ดีโอเคไหมเหลือก้อนสุดท้ายนึกออกไหม Windows to ratio SHGC Shading coefficient แล้วก็ effective solar radiation นี่คือเทอมสุดท้ายแล้วนะ SHGC ทำอะไรเปิดตารางกระจกครับเปิดตารางของกระจกมันจะมีบอกมาเลยว่า visible transmission เท่าไหร่ SHGC เท่าไหร่โดยทั่วไปมันจะเป็นค่าเท่ากันนะเห็นป่ะโดยทั่วไปเท่ากันยังจำได้ไหมที่ว่ารังสีอาทิตย์ใช่ป่ะถ้าเราติดฟิล์มมันก็กรองทั้งย่านเลยใช่ป่ะถ้าเราใช้กระจกสีมันก็กรองทั้งย่านใช่ป่ะถูกไหมยกเว้นกระจกสีอะไรยกเว้นกระจกสีตระกูลเขียวเนี่ยมันจะผิดชาวบ้านหน่อยเนาะจะยอมให้ visible เข้ามาเยอะหน่อยยอมให้ความร้อนเข้ามาน้อยหน่อยเนาะโอเคนะก็เท่ากับว่า SHGC เราเปิดตามนี้นะครับเหลืออะไรอีกอันนี้ผมข้ามก่อนนะอันนี้เขาแค่เอาแต่จะมี2 ตัวหารกันคือถ้ากระจกที่มันมีค่าสัดส่วนเนี่ยครับ visible ต่อความร้อนมากกว่า1แปลว่าอะไรเป็นกระจกที่เราอยากได้ใช่ไหมเช่นอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นกระจกเขียวใช่ไหม visible คือ 0.59 ความร้อนคือ 0.3 จับไอ้นี่ตั้งหารในเนี่ยมันเกิน1ใช่ป่ะอย่างนี้เราอยากได้ใช่ไหมคืออยากได้ visible มากกว่าความร้อนโอเคไหมไอ้ตัวเนี้ยมันสื่อแค่นั้นแหละนะครับสื่อแค่นั้นแหละนะว่านี่คือกระจกที่เราอยากได้นะครับอยากได้แสงมากกว่าความร้อนอันนี้เราก็ไปคำนวณค่า U ของกระจกเลยก็ว่าไปนะครับตัวอย่างข้ามไปนะไปกดดูที่บ้านเราเนี่ยคำนวณบังแดดอะมันอธิบายอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมาครับก็คือกระจกที่ไม่มีบังแดดตลอดทั้งปีรับแสงอาทิตย์เท่าไหร่ทดไว้ใช่ไหมนี่เป็นตัวหารแล้วถ้ามีบังแดดปุ๊บกระจกอันเนี้ยมารับแสงอาทิตย์เท่าไหร่จับเป็นตัวตั้งโอเคไหมครับถ้าบังแดดดี SC ก็จะลดจาก1ลงมาเรื่อยๆโอเคนะครับเนี่ยถ้าเราดูภาพแบบนี้เราจะเห็นว่าไอ้เงาที่ทาบบนกระจกจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ปะนึกออกปะเช้าขึ้นมาพระอาทิตย์ทำมุมแบบนี้สายหน่อยทำมุมแบบนี้เที่ยงบ่ายเย็นมันจะทำคนละมุมเลยใช่ไหมแล้วเงาที่ทาบมันจะขยับไปเรื่อยเลยนึกออกปะมันก็จะมีผลต่อความร้อนที่เข้ากระจกคำนวณอย่างเงี้ยทุกวันทุกชั่วโมงทั้งปีเก็บไว้โอเคนะแต่ว่ากฎหมายไทยทำง่ายกว่านั้นคือเขาหยิบมาแค่4 วัน4 วันไหนเมื่อกี้ที่เห็นเมื่อกี้โลก4 วันนั่นแหละเอา4 วันนั้นแหละ23 ธันวาตอนที่สุดหน้าหนาว23 กันยา23 22แล้วก็23อะไรทุกอย่างมีนาเนี่ยก็เป็นช่วงอะไรนะใบไม้ผลิใบไม้ร่วงแล้วก็ตอน21 มิถุนาตอนหน้าหนาวตอนหน้าร้อนนะเอา4 วันนี้ออกนะแล้วก็มาคำนวณเป็นเฉดดิ้งคอฟิเชียนนะหรือว่าซับซ้อนต้องคำนวณเวกเตอร์3 มิติอะไรก็ว่าไปนะครับ
ออกมาเป็นตารางให้เราใช้สำเร็จรูปตารางนี้ใช้ยังไงมองปุ๊บเราเลยนะใช้ยังไงตัวนี้คือตัว ESR ที่เป็นตัวสุดท้ายของเทอมสุดท้ายอ่ะมันคือรังสีอาทิตย์ที่ตกลงมาเฉลี่ยทั้งปีของพื้นผิวเป็นวันต่อตารางเมตรมุมซ้ายนี่คืออะไรครับมุมเอียงแหงนขึ้นฟ้าเป็นศูนย์กระโดดขึ้นมาเรื่อยๆก็มุมเรื่อยๆจนมาถึง90ตั้งฉากอันนี้คือหลังคาใช่ป่ะหรือว่าหลังคาจะมี15 องศาก็มีหลังคาแบบเอียงๆแต่ถ้า90นี่คือผนังเลยใช่ไหมเห็นอะไรบ้างอันนี้คือทิศทางเขาทำไม่ให้แตกทิศไหนร้อนสุดเอาตอนที่เป็นกำแพง90 องศาทิศไหนร้อนสุดทิศใต้ใช่ไหมเพราะว่าตะวันออกใต้เป็นส่วนใหญ่ทิศเหนือน้อยสุดใช่ไหม180 กว่าเองออกตกสูสีกันโอเคไหมสร้างเซนส์ถึงมันแล้วทำไมถึงต้องพาไปดูโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็ประมาณนี้พอเราเข้าใจมุมมองตรงนั้นปุ๊บมาตรงนี้ก็จะเก็บส่วนถ้าเป็นหลังคาเป็นไงครับไม่รู้มันหาทิศไหนมันโดนกันทั้งหมดเลยใช่ไหมเพราะมันอยู่ข้างบนโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงรังสีอาทิตย์เนี่ยดูตามทิศเลยนะครับ ว่าอยู่ทิศไหนตัดคลิปทีนึงเหนื่อยไหม